ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมไอ้แมลงตัวเนี้ยมันบินชนหน้าเตอร์อยู่ไอ้ดูมันดิอือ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 ตีกับแมลงอ่ะทุกคนตอนนี้มีปัญหากับแมลงหนึ่งตัวนะฮะบินชนอยู่นั่นแหละชนหน้าชนหูอยู่เนี่ยเนี่ยทุกคนดูมันดิจะเข้าปากอีกอ่ะตายแล้วขอจะตีกับแมลงประมาณสัก5 นาทีได้ไหมไอ้ตัวนี้มันมีขวดซอสของเธออยู่ประจำตัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเข้ามาเพิ่ภาพเสมเสียงก่อนร็จแล้วเอ่อฮัลโหลอืมโอเคเสียงดังฟังชัดแล้ว โอเคโอเคโอเควันนี้ในช่วงสาระดีๆจากพี่ต่อยของเรากลับมาอีกครั้ง และอาทิตย์หน้าพี่ต่อยไม่อยู่เนอะใช่โอเคเพราะงั้นอาทิตย์นี้ใครที่มีคำถามใครที่สงสัยเรื่องอะไรในระหว่างที่คุยก็ถามกันมาได้เลยนะฮะเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่ต่อยไม่อยู่นะเลอืยมคือเรื่องราวของประเทศไทยครับ คือจะอือหือบอกว่าประเทศไทยเราก็ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ทางการวางแผนผังของเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของน้ำมาเกี่ยวข้องเรื่อยๆแล้วเราก็อือหือจะเจอกับเรื่องราวของเรือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรือของไทยเองที่แบบเป็นเรือแจวกันที่จุกจักจุกจักจุกจักกันหรือว่าอือหือเป็นเรือจากรอบๆประเทศเราก็จะเป็นเรือแจวเหมือนกันที่เอามาบุกกันบ้างหรือว่าขนส่งสินค้ากันบ้างแต่ในหนังล่าสุดที่ปีใหม่พาได้ไปดูไอ้เรื่องอะไรนะบุพเพบุพเพบุพเพสันนิวาสมีเรื่องของเรือรบของอืมยุโรปโผล่ฝรั่งกันเข้ามาอืมใช่เต้ก็เลยอยากรู้เรื่องราวของเรือในบริษัทบ้างว่าเฮ้ยสรุปสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงมันมีมาจากกี่ประเทศบ้างโน่นนี่นั่นแล้วมันมีโบราณสถานที่เกี่ยวกับเรือบ้างหรือเปล่าอ่าอ่าเอาเริ่มต้นของหลักฐานเรื่องเรืครับอจากต่างประเทศที่เข้ามาในดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณช่วง1,000 กว่าปีที่แล้วอ่ะอ่าคือภูมิภาคแถบเนี้ยสมัยก่อนน่ะมันก็จะอยู่กันแบบว่าอยู่ในที่ดอนใช่ไหมแล้วไอการสัญจรทางน้ำอาจจะมีแต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานยืนยันชัดเจนลักษณะการใช้เรือ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเรือขุดก็คือเอาต้นไม้อะมาขุดนึกออกมาอัต้นไม้มาขุดแล้วก็อ๋ออ่าแล้วก็ใช้ไม้แจวหรือจะเป็นลักษณะผูกต่อเป็นแพเป็นแบบนั้นคือจะเป็นการสัญจรทางน้ำเล็กๆน้อยๆแม่น้อ่าำลำคลองสายเล็กๆอะไรแบบนี้คือไม่ได้เป็นลักษณะของการเดินเรือแบบเรือใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมด้วยเทคโนโลยีมันยังไม่มีทีนี้ อ่ากองเรือแรกๆอ่ะที่เข้ามาในแถบเอเชียมันก็จะเป็นกองเรือของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชที่มาจากกรีกมาจากทางแถบอียิปต์เมืองอเล็กซานเดรียโซนโน้นอ่ะที่ยกทัพมาตีอินเดียใช่ไหมในครับช่วงพศ300ประมาณนั้นแล้วอีตอนกลับอ่ะท่านก็แบ่งออกเป็นสองกองทัพคือแบ่งเป็นทัพเรือแล้วก็ทัพบกคือตอนมาทางบก ตอนกลับเรือแล้วกลับเรือและกลับบกเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าการเดินทางข้ามทวีปผ่านทะเลแดงอ่ะนึกภาพแผนที่โลกกันนะทะเลแดงใช่ไหมแล้วมันก็จะออกมาอ่ามาต่อทะเลมหาสมุทรอินเดียแล้วก็แล้วก็เลาะมาเรื่อยก็คือการเดินทางคือสมัยก่อนอ่ะไอการเดินทางเรือข้ามสมุทรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันดูอันตรายอ่ะ ใช่ไหมคือด้วยคลื่นลมด้วยอะไรอย่างเงี้ยท่านก็คือจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้มีอันตรายอะไรก็กลับได้หลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีการเดินเรือจากทางแถบเนี่ยทางแถบโรมันแถบกรีกอะไรโซนเนี้ยแถบเปอร์เชียแถบทะเลอาหรับก็เริ่มเดินเรือเข้ามาในแถบภูมิภาคเอเชียแล้วก็ต่อมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เพื่อจะต่อไปจีนคือสมัยก่อนช่วงสัก1,000 กว่าปีมาแล้วเมืองท่ากัดประเทศที่มันมีความรุ่งเรืองน่ะมันก็จะมีประเทศจีนอียิปต์จบไปแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นแถบประเทศจีนแล้วก็แถบทางกรีกโรมันใช่ไหมเพราะนั้นการติดต่อค้าขายมันก็จะมีเส้นทางอยู่2 เส้นที่คงเคยได้ยินไอ้เนี่ยเส้นทางสายไหมใช่ไหมนี่ไงซิลค์โรดอยู่ตรงใกล้ๆกับลำลูกกาจ้ะ
จ้ะอยากฟังต่อไหม เอาต่อเลยต่อเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆจะให้แมลงตัวนั้นกลับมา มันบินมาชนเตอร์กันเนี่ย บอกให้เอาลิ้นตวัด น้องพยายาม เส้นทางสายไหมก็มันเป็นเส้นทางการค้า ทีนี้เดิมเนี่ยมันเป็นเส้นทางทางบก ซึ่งมันจะต้องเดินผ่านทะเลทรายเดินทางผ่านไอ้เทือกเขาต่างๆ มันก็ค่อนข้างทรหดอยู่เหมือนกันต้องพายุทะเลทรายอากาศที่หนาวเหน็บตอนกลางคืนหิมะตกต้องเจอโจรเจออะไรต่อมีอะไรใช่ไหมอันเนี้ยพอพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มาเปิดโลกด้วยการว่าลองเดินทางเรือสิอาจจะช้าหน่อยมันก็ช้าเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายมากมายนัก ถ้าหากว่าเทคโนโลยีเรื่องเรือเนี่ยมันทำได้ใช่ไหมนั่นแหละ เพราะนั้นเส้นทางการค้าทางทะเลก็เลยเกิดขึ้น เป็น Maritime Silk Road ก็คือเส้นทางการค้าทางทะเล จากแถบทะเลแดงลงมาเรื่อยๆเลาะมานึกภาพแผนที่ออกไหมทะเลแดงเลาะมาใช่ไหมจากทวีปจากทางแอฟริกาอาหรับอะไรพวกนี้ทะเลแดงเข้าทะเล ไม่ใช่เมดิเตอร์เรเนียนน่าจะมหาสมุทรอินเดียนี่แหละ แล้วมันก็จะมาผ่านมาทางอินเดีย แล้วก็ใต้ติ่งอินเดียมันจะมีศรีลังกาก็วิ่งผ่านระหว่างอินเดียกับศรีลังกาใช่ไหมอันนี้คือมหาสมุทรอินเดียเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เลาะไปตามชายฝั่งเลาะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมาถึงแถบสุมาตราเลาะมาทางช่องแคบมาลากาครับแล้วก็เข้ามาทางอ่าวไทย แล้วก็เลาะไปเรื่อยผ่านคือเข้าสู่เขตทะเลจีนใต้ใช่ไหมก็จะผ่านกลุ่มหมู่เกาะเครื่องเทศ ก็คือแถบฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปผ่านเวียดนาม ไปโผล่อ่าวตังเกีย แล้วมันถึงจะขึ้นไปต่อจากจีน นี่คือเส้นทางเดินเรือของเขาใช่ไหมหลักฐานก็จะมีปรากฏเป็นไอ้พวก1แหล่งเรือจม คือเรือพวกนี้มันไม่ได้ไปตลอดรอดฝั่ง มันก็จะมีการอับปางกันบ้างใช่ไหมก็จะเป็นแหล่งเรือจมที่เขาจะเจอกันเป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำอะไรอย่างเนี้ยขณะเดียวกันในเขตประเทศไทยแล้วก็ในเขตประเทศหมู่เกาะต่างๆเนี่ยหลักฐานทางโบราณคดีมันก็จะแสดงให้เห็นถึงสินค้าที่มาจากต่างประเทศ เช่นเครื่องถ้วยอาหรับที่ปาจีนก็เจอเป็นเครื่องถ้วยเปอร์เซียจะเคลือบสีฟ้าเทอร์ควอยซ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกไอ้เครื่องถ้วยจีนใช่ไหมมีลูกปัดโรมันอะไรแบบเนี้ยก็คือมันจะมีสินค้ามันก็มาจากทางเรือพวกนี้ใช่ก็คือมันไม่ได้เป็นของที่มีในแถบเนี้ยมันเป็นของที่ผลิตจากที่อื่นก็คือมันเป็นเรื่องของการค้าขายเอาของทางโน้นมาขายทางนี้ แล้วก็ซื้อของจากทางนี้กลับไปใช่ไหมทีนี้ไอเรือที่จมเนี่ย มันก็จะเจอทั้งสินค้าที่เพิ่งขนมากับที่กำลังจะขนกลับอย่างแหล่งเรือจมดังๆในน่านน้ำของอินโดก็จะมีแหล่งเรือจมที่เบลิตุงที่แถบสุมาตรา ในนั้นก็จะเจอพวกเครื่องถ้วยจีน เครื่องถ้วยจีนเจอพวกถ้าเป็นสินค้านะก็จะเป็นพวกเครื่องถ้วยจีน เป็นบรรดาพวกอะไรไอธัญพืชต่างๆหมากพลูมะพร้าวอะไรแบบเนี้ยลูกตาลพวกเนี้ยก็คือซื้อของกลับไปนำไปไม่ถึง มันก็มาจมซะก่อนคือถ้าเรือลำเนี้ยไปได้ก็จะผ่านช่องแคบมะละกาแล้วก็เลาะขึ้นไป เข้าอ่าวตังเกียเข้าทางมหาสมุทรอินเดียแล้วก็กลับไปทางเข้าทะเลแดงกลับไปทางโน้นงั้นก็แสดงว่าไอ้พวกแหล่งเรือจมอย่างเงี้ยในแถบไทยก็คงไม่มีเพราะว่าของเราไม่ได้เป็นเส้นทางเยอะเป็นเส้นทางการค้าทั้งนั้นแหละเหรอพี่เขาจะวกเดี๋ยวนี่น้องเต้ยนึกภาพแผนที่ออกไหมเริ่มจากทะเลแดงเปิดแผนที่โลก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 เลยอันกระตุ้ดนึงนั่นนะเปิดแผนที่โลกนานกูนะเพราะว่าเวลาวิ่งแผนที่โบกอะไรล่ะแผนที่โลกสิเพราะเวลาเขาแล่นเรือเขาไม่แล่นกลางทะเลนะน้องเต้ยเขาจะเลาะตามแผ่นดินนะฮะเลาะตามชายฝั่งเพราะว่ามันไม่ใช่เรือกำปั่นเหล็กขนาดใหญ่ เรือมันต่อด้วยไม้ มันใช้แรงคนใช้แรงลมในการทำให้เรือมันแล่นเพราะฉะนั้นเรือเนี่ยมันต้องคอยหลบมรสุมมันก็ต้องเลาะไปตามชายฝั่งมันแล่นกลางมหาสมุทรไม่ได้แล่นกลางทะเลไม่ได้
และที่อับปางก็น่าจะเจอมรสุมนั่นแหละ แล้วในประเทศไทยเรือจมเยอะแยะมากมาย และก่ายกอง ทำไมแผนที่มันเล็กอ่ะแป๊บนึงนะฮะก็ขยาย ภาพมันเล็กอ่ะเอ่เปิดเป็น image อ่ะน้องเต้ยแล้วก็เข้าไปชมสักอันหนึ่งแล้วก็ขยายดู อืม โอ้โห นึกออกไหมอ่ะเห็นยังเอ้าอีหยังล่ะ โผล่มาครึ่งเดียวอ่ะ อืม อะไรวะเนี่ยเอาอย่างนี้ก็เอากันโอเคเอามาอ่ะอ่ะโชว์สูงหน่อยสูงหน่อยสูงให้พี่เดี๋ยวดูนิดนึงเดี๋ยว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 เนี่ยนะเต้ยกำลังซูมอยู่อ่ะอ่ะโอ้ยจ้าเอาเยอะเชียวอืมจ้าเชียวอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อืไหนวะ โอ้แล้วน้องตัวเต้ยกระเถิบเขาจับได้ไหมไปทางซ้ายหน่อยน้องเต้ยกระเถิบไปตาไปยไป เออจะรู้เรื่องไหมเถิบไปอันนี้อีกนิดนึงให้เห็นโอเคอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะชัดไหมทำไมแผนที่อ๋อมันกลับข้างหนึ่ง โอเคน้องถึงบอกเนี่ยมันอ่านยากนิดนึงฝั่งนี้แล้วกันมันมันกลับข้าง เออ เออ โอเค อันนี้ อันนี้ที่น้องเต้ยโชว์อยู่เนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นประเทศอินเดียเห็นไหมแล้วก็ติ่งข้างล่างเป็นศรีลังกานะนะนี่แล้วเดี๋ยวน้องเต้ยจะเอาฟอร์เซปชี้อันนี้อ่าสีลังอ่ากาแล้วนี้เวลาเขาเดินเรือน่ะเขาก็เลาะมาตามนี่ชายฝั่งเลาะนี้ขึ้นไปอ่าอ่ใช่เลาะาไปตามชายฝั่งเนี่ยเข้าขอบนี่แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยตรงนี้คือหมู่เกาะสุมาตรานี่คือเกาะสุมาตราอ๋อแล้วมันก็จะแล้วก็เข้ามาทางนี้นี่คือเกาะสุมาตรานี่เขเข้าทางนี้ตประเทศไทยแล้วนะแล้วก็อ้อมข้างล่างแล้วก็เข้าอ่าวไทย แล้วก็เข้านี้เข้าอ่าวไทยใช่แล้วก็วนออกเนี่ก็ยวนมาทางนี้แล้วก็จะมาติ่งแถวนี้แถวเวียดนามเนี่ยก็จะมีเมืองอกแอลอะไรตรงเนี้ยออกแก้วคนไทยออกเสียงออกแก้วนั่นแหละแล้วก็ขึ้นไปอ่าวตังเกียข้างบนขึ้นไปตรงนี้ผ่านเวียดนามแล้วตรงนั้นคือจีนอ่อืมาแล้วก็จะไปขึ้นเมืองท่าที่กวางโจวอ๋อนะจ๊ะอ่อ๋อาเต้ยนึกว่าแบบเขาจะมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พุ่งปุ๊บไปนี่เลยไม่สิเพราะว่ามันมีเมืองท่าการค้าทางชายฝั่งในแถบตั้งแต่แหลมมลายูถ้าทางภาคใต้ของไทยอ่ะครับตั้งแต่พังงาขึ้นไปใช่ไหม คือพังงาขึ้นไปพังงามันอยู่ฝั่งอันดามันฝั่งเนี้ยฝั่งอ่าวไทยอ่ะตั้งแต่นครอ่าสงขลานครศรีธรรมราชขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปชัยยาแล้วก็อ่าไปทางนครปฐมแล้วก็ขึ้นมาถึงแถบอ่าอ่าวไทยลูกกอไก่อ่าอ่าใกล้ๆปากน้ำเจ้าพระยาเพราะในนั้นน่ะมันจะมีเมืองทวารเยอะแยะเมนแลนอ๋อด์เขาแล้วก็ก็เลยสินค้ามันก็จะต่อเรือเล็กเข้าไปทางแม่น้ำเขาก็เลยมาแวะตรงนี้ก่อนด้วยใช่มันต้องแวะอ๋อตามเมืองท่าชายฝั่งใช่ไหมจากเมืองท่าชายฝั่งจอดเรือใหญ่เสร็จแล้วก็ถ่ายลงเรือเล็กเข้าไปตามลำน้ำนะเมืองโบอ่าราณเมืองทวารวดีที่นครถมก็ไปตามลำน้ำนครชัยศรีใช่ไหมอ่าฮะถ้าขึ้นไปถึงอ่าอะไรถ้าเป็นเมืองทางแถบทวารที่อยู่ที่ลาดภาคกลางตั้งแต่ลาดบุรีอะไรพวกเนี้ยก็ไปตามแม่กลองตามลำน้ำอะไรที่มันลงอ่าวไทยทุกสายอ๋อใช่ไหมหรืออย่างก็คือว่าอย่างไปประจีนไปศรีมโหสเขาถก็ไปตามลำน้ำแม่กลองเขาก็จะมีเรือเล็กไปใช่อีกทีหนึงก็จะใช่ไหมฮะมีเรือเล็กคืออาจจะเป็นอ๋เรือท้องถิ่นอน่าจะเป็นเรือท้องถิ่นหรือว่าเรือของตัวพ่อค้าเองก็ได้เพราะว่ามันก็เจอหลักฐานนอกจากไอ้พวกสินค้าแล้วเนี่ยมันอย่างที่นครปฐมเนี่ยมันก็จะเจอแผ่นอิฐที่มีการเขียนหน้าคนอาหรับเอาไว้ด้วยอยู่ที่เจดีย์จุลประโทนอยากเห็นก็พิมพ์เข้าไปแผ่นอิฐหน้าชาวต่างชาติแผ่นอิฐสลักหน้าชาวต่างชาติชัดเจนเลยเป็นหน้าคนอาหรับคือหลักฐานเป็นทางโบราณคดีพวกเนี้ยมันจะบอกอะไรหลายอย่างหน้าอืมคนแผ่นอิฐต่างสลักชาติหน้าคนหน้าคนต่างชาติขึ้นไหมใช่ไหมปึ๊บเป็นภาพด้านข้างอุ้ยเอีกอย่างออเดี๋ยวนะที่เจดีย์จุลประโทนด้วยก็ได้เออเจดีเจดีย์จุลประโทนจุลจอจานสระอุลอลิงแล้วก็ปอปลาสระอะแล้วก็โทนสระโอทอทหารนอหนูเจดีจุลประทนอ๋อเนี่ยเหรออืม อ๋อพรุ่งนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่อันนี้ต้องเป็นแผ่นอิฐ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 นายน้องเต้ยแผ่นพิมพ์ว่าอะไรนะหันมาดิ อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอละน่าจะอันนี้นี่น่าจะ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเห็นไหมเนี่ยก็ใส่หมวกแบบมุสลิมมีไว้เครายาวแล้วก็จมูกโด่งปาคนพื้นอันนี้คือเมืองแถบเราไม่จมูกโด่งอย่างนี้อันนี้คือเพราะเราเขามาทำเป็นพวกมถวายองโกลอยด์ใช่สมัยทวารอ๋ออ่าปานั่นแหละนี่อันนี้ก็เป็นการเดินเรือทางการค้าหลักฐานสำคัญอีกอันนึงคือนอกจากแหล่งเรือจมในมีที่อินโดใช่ไหมที่เบลิตุงของเรามันก็จะมีเรือหลายลำมีเรือหลายลำที่ที่แสดงให้เห็นว่ามันมีเรือมาอับปางในแถบนี้ใช่ไหมแต่ว่าทางกรมศิลป์น่ะเขาก็ยังไม่ได้ลงไปสำรวจชัดเจนนักแต่ว่ามีเรือลำหนึ่งที่อาทิตย์ที่แล้วที่พี่พูดถึงชื่อเรือพนมสุรินทร์อ่าอ่าอ่าที่ที่ขุดเจอที่สมุทรสาครที่ตำบลพันท้ายอ่านรสิงห์อันนั้นน่ะขุดเจอโดยบังเอิญก็คือเดิมมันเป็นนากุ้งแล้วเจ้าของนาเนี่ยคือคุณสุรินทร์ลุงสุรินทร์และป้าพนม เขาเลอ๋อยชื่อเอาก็ชื่อเจ้าของเลยชื่อนี้ที่มาเป็นชื่อใช่อ๋อมาเป็นชื่อเรือไม่ได้เป็นชื่อเขมรอะไรไม่เกี่ยวนะก็คือเขาจะขยายบ่อกุ้งก็คือเขาจะปรับพื้นดินใต้บ่อกุ้งอ่ะก็ให้ขุดลึกลงไปก็ถึงไปเจอซากเรือก็ลึกลงไปประมาณ2 เมตรก็เป็นเรือไม้ความยาวประมาณ25 เมตรนี่คือซากที่เหลือแล้วไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่ไม่ใช่เป็นไม้ในประเทศไทยมันเป็นไม้ที่น่าจะมาจากอินเดีย แล้วก็เทคนิคการต่อเรือเนี่ยมันเป็นแบบอาหรับ ก็คืออายุประมาณ1,000 ปีมาแล้ว ก็มาอับปางลงที่นี่ แล้วของที่เจอข้างในนั่นแหละเออนั่นแหละ อันเนี้ยมันเจอตัวเนี้ย มันก็เจอเชือกพวกเชือกที่เขาใช้เย็บใช้มัดเรือน่ะเพราะว่าเทคนิคการต่อเรือของแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเรือลักษณะเนี้ยมันจะเป็นเรือแบบอาหรับอ่าก็คือเป็นเรือกลางใบอะนะเป็นเรือทรงเรือสำเภาเป็นแบบเรือกลางใบแล้วก็ใช้แรงคนเป็นการทำให้เรือเคลื่อนที่แล้วก็ใช้แรงลมอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็เจอสินค้าก็ประกอบไปด้วยพวกเครื่องถ้วยจีนเครื่องถ้วยอาหรับ อ๋ออ่ก็คือหน้าตาของภาชนะเนี่ย มันไม่ได้ผลิตในแถบนี้ อ๋อมันผลิตจากแหล่งเตาที่มาจากต่างประเทศชัดเจน แล้วก็มีพวกอะไรหมากพลูต่างๆน้ำตาลูกมะพร้าวลูกตาลอะไรแบบเนี้ยก็จะเจอของพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งที่บอกว่าการเดินเรือเนี่ย มันมีมาตั้งเป็นพันปีละอืก็แสดงให้เห็นว่ามเรามีการติดต่อค้าขายทางน้ำกับประเทศแถบโพ้นทะเลใช่ไหมอืมอืมทีนี้บ้านเมืองก็มีการพัฒนาต่อไปเรื่องการใช้เรือในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่เป็นลักษณะของเรือเล็กอย่างที่พี่บอกถ้าจะเป็นเรือสินค้ามันก็คือจะแล่นได้เฉพาะในลำน้ำเล็กๆอย่างเป็นแม่น้ำใช่ไหมลำคลองอะไรแบบนี้จนล่วงเข้าสู่สมัยหลังๆต่อมาอ่าการการใช้การสัญจรทางน้ำมันก็ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะสมัยอยุธยาอันเนี้ยมันจะเห็นได้ชัดเพราะว่าเพราะว่ามันมีอยุธยาเนี่ยมีแม่น้ำล้อมรอบใช่เมืองใช่ไหมมีแม่น้ำล้อมรอบเพราะฉะนั้นเส้นทางสัญจรหลักมันก็คือทางน้ำทีนี้จากจากแค่เรือสินค้าเรือแจวไปมาเรือที่ใช้ในการสัญจรพวกเรืออย่างอะไรเรือโดยสารก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเรือพระที่นั่งก็คือพอมีพระมหากษัตริย์เรือก็ต้องไม่ใช่แบบธรรมดาก็จะต้องเป็นเรือที่มีการทำอย่างวิจิตรบรรจงใช่ไหมเรือต้องลำใหญ่ขึ้นเพราะว่าจะต้องมีบรรดาข้าราชบริพารมีฝีพาดีด้วยยมีองครักษ์ด้วยใช่แล้วก็จะต้องอืมมีการสร้างอะไรพับพลาที่ประทับที่มันเป็นหลังคาใช่ไหมอ่ะโขนเรือก็จะต้องมีการประดับประดาโน่นนี่มันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเรือพระที่นั่งต่างๆอันที่ดังๆที่รู้จักก็เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อันนี้ก็คือต่อเนื่องมาถึงสมัยอยุธยารู้ได้ยังไงก็คือ อันนี้มันอยู่ในอะไรนะกาบเหเรือเจ้าฟ้ากุ้งอืมมันจะมีบันทึกเอาไว้ แล้วก็มีเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัดก็จะเขียนไว้ มีสมุดไทยเขียนไว้ มีมีอะไร
คือมันมีบันทึกหมดอะพวกเนี้ย แล้วเขาก็จะมีเรื่องของกระบวนพยุหายาตราทางชลมาร เขียนไว้เป็นสมุดข่อยแบบเนี้ยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องเรือพระราชพิธีอย่างเนี้ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว อื นะ ม แต่เรือพระที่นั่งพวกเนี้ยเราก็จะไม่เกี่ยวกับเรือชาวบ้าน แต่ขณะเดียวกันเรือพระที่นั่งบางลำก็เป็นเรือรบได้ด้วย อ้าวเต้ยกำลังจะ นั่น ถามเลย ก็มันเป็นเรือรบได้ด้วย อย่างอย่างเรือบางลำพวกบรรดาอะไรนะ อ่า ที่เป็นขัวโขนเป็นรูปลิงอะอะไรนะ เออนึกชื่อไม่ออกเว้ย ดูสิ บรรดาเมื่อก่อน เต้ยกำลังพยายามหาอยู่ เดี๋ยวนะ สุพรรณหงส์อันนั้นนะก็ล่าอเนกชาติผู้ชงอ่าอะไรวะอสูรวายุพักพุทธเตไตรจักร อนัน แล้วก็ ตนาคราช อันนั้น ไม่ใช่ อัน อ่า นี้ชาติพงศ์ อันนี้เรือบรรทุกพระ นารายณ์ทรง มาถึง สุ พระ บร พุท ร ธ ณ รูปอันนี้เรือเพิ่งสร้างใหม่ เรือพระที่นั่งจริงเดี๋ยวนะ พวกเรือเนี่ย เรือหัวโขนที่เป็นอะไรนะ เป็นหนุมาน อเนกชาติ กัน ทรงสุบรรณพญาครุฑอะไร ลิง เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย หนุมาน เออ ล หา อง ไม่เจ พิม อ พ์ มันพาลีลังสุครีบทวีปพาลีลังทวีปสุครีบครองเมือง ชื่อเรือ ฮะ อืม ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ คนละลำพาลีลังทวีป พาลี ลำหนึ่งพาลีรัง ล้าง ทวีป ทวีป รังรอเรือไม่หานอากาศ หลัง หลัง โอ เอ เค อรัง ทวีป เติมไม่โทอะรังทวีป สุครีบครองเมือง มันก็จะมี เดี๋ยว รู เอา ตรง ลังทวีปให้ทุ หั ก ว คน เรื ดู อ ก่อน อันนี้ลังทวีป พาลีลังทวีป สุครีบครอง ลัง เมื ท อง วีปใช่ไหมฮะ แล้วเห็นรูตรงท้ายตรงข้างล่างไหมรูตรง อันนี้ ไม่ใช่ นั่น รู แหละ ระบายน้ำนะ โนปืนใหญ่ โอ้ปืนใหญ่อยู่ถูกที่ด้วย โอ้ เป็นรูปืนใหญ่ ถ้าเป็นเรือที่อย่างนี้ก็คือเป็นสามารถเอา เรือรบ ได้ด้วย ใช่ก็จะเป็นเรือรบ อันนั้นก็จะบร แล้ ร ว จุ ก็ ปื สุ นใหญ่ ขี ล พ งไป ครองเมือง ใช่ นี่สุขีพครองเมือง น่ะเห็นไหมปืนใหญ่ยื่นออกมานั่นน่ะ ยื่นอันนี้ยื่นชัดเลย แล้วมีของหนุมานด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรมั้งวะ ได้นะ วะ แต่ของหนุมานทำไมมันเป็น YouTube ไม่ใช่มั้งไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เนี่ย พาลีรังทวีปสุครีบครองเมือง มีแล้ว เนี่ย ครุฑเตร็ดไตรจักร เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะอย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นเรือรบ เรือ พวกเนี้ย ก ก็ ระ จะเป็น บี่ เรือรบ ปราบเมืองมาร ใช่กระบี่ปราบเมืองมาร พี่ใจบอกเรือกระบี่ปราบเมืองมารนี่สุดยอดมาก พวกเนี้ยก็จะเป็นเรือรบ นั่นแหละ คือแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรือรบแบบไทยแบบไทยโบราณ มันต้องแยกนะน้องเต้ยต้องแยกระหว่างเรือรบ เรือที่ใช้งานแล้วก็เรือโดยสารใช่ไหมทีนี้ในสมัยกรุงศรีน่ะมันมีฝรั่งเข้ามาเยอะแยะใช่ไหมชาติแรกก็โปรตุเกสที่เคยเล่าให้ฟังตอนนู้นพวกเนี้ยก็มาทางเรือ แต่พวกเนี้ยเขามีเทคโนโลยีการผลิตเรือที่เรียกว่ากำปั่นไฟ เรือกำปั่นก็เป็นเรือเหล็ก เขาก็จะมีเป็นเรือใหญ่ที่ใหญ่ขึ้น เป็นได้ทั้งเรือรบ แล้วก็เรือขนสินค้า แต่ว่าเขาก็เข้ามาถึงกรุงศรีเลยไม่ได้ ก็ต้องจอดรออยู่ที่อ่าวไทย แล้วใช้เรือเล็กถ่ายเข้ามา เพราะเรือลำมันใหญ่ มันต้องจอดอยู่ที่ท่าบางกอก คือต้องจอดเฉยๆนิ่งๆไปก่อนแล้วก็เอาเรือเล็ก ก็ลอยลำไง เหมือนเรือสินค้า ทุกวันนี้เรือสินค้าลำใหญ่ๆก็ต้องลอยลำเราใช้เรือเล็กถ่ายเข้ามามันก็เหมือนกัน ก็ถึงเข้ามาเองไม่ได้ฮะ เรือมันใหญ่ไงร่องน้ำเรามันเล็ก ก็ต้องลอยลำแล้วก็ใช้เรือเล็กถ่ายเข้ามาเอาเรือเล็กไปเอาสินค้าโน่นนี่นั่นเข้ามา ใช่เพราะเรือมันใหญ่ จะเอาเนี่ยก็เอาเรือเล็กเอาคนสินค้าออกไป อันนี้มาถึงสมัยอยุธยาแล้วนะเพราะนั้นขนาดเรือเนี่ยมันจะต่างกันกับเรือพนมสุรินทร์ที่ลำเล็กๆเองเรือพนมสุรินทร์มันยาวประมาณ25 เมตร เรือจมที่เบลีตุงก็ประมาณเดียวกันประมาณ20-30 เมตรแถวๆเนี้ยคือมันเป็นเรือใช่อันนั้นประมาณขนาดนี้อันนั้นคือสมัยทวารวดีเอาทวารเลยก็แล้วกัน
อย่างพนมสุรินทร์ก็จะเป็นช่วงปลายทวารและมันจะแถวประมาณพุทธศตวรรษที่15-16แถวๆเนี้ยก็ประมาณ1,000 ปีเพราะตอนนี้เราศตวรรษที่26ก็1,000 ปีมาแล้ว อันนี้พี่ก็ขยับมาจนถึงสมัยอยุธยาที่มันมีเรื่องเรือเนี่ยชัดเจนที่สุด แล้วเราก็ใช้เรือกันเป็นล่ำเป็นสันมาก ใช้เรือเป็นหลักใช่ไหมคือนอกจากจะใช้อีทั้งบกกระช้างม้าวัวควายเกวียนเกวินอะไรไปแล้ว อันนี้เราก็มาใช้เรือในการขนส่งสินค้าเพราะว่ามันได้เยอะกว่า ปริมาณมันได้เยอะกว่า ช่องทาง ใช่ ในการ ใช่ เดินทาง ในการติดต่อ ของสิน ใช่ ค้าหรือว่า ใช่ ของคนด้วย ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกัน คือเรือพอมันเป็นพาหนะแล้วมันก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งในการทำสงครามด้วย ใช่ไหม โอเค พี่น้องไปพูดถึงที่พี่บอกว่าตอนสมัยกรุงศรีที่เขารอที่คนกรุงศรีนะรอให้น้ำมา เหมือนศึกครั้งก่อนๆตั้งแต่สมัยพระเจ้าตะเบงชเวลตี้ของพม่ายกมา แล้วก็ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพ่อพระนเรศวรอันนั้นก็รอให้น้ำมาแล้วพระเจ้าตะเบงชเวลตี้ก็ยกทัพกลับไป แต่พอมาถึงสมัยเสียกรุงครั้งที่2อันนั้นพม่าเขามีบทเรียนและเขารู้แล้วหลังจากเขายกมาหลายทีเขาก็เตรียมต่อเรือแล้วเรือมันต่อด้วยไม้มันก็ตัดต้นไม้มันก็ต่อแป๊บเดียวก็เสร็จอ๋อเขาก็มาทำที่นี่เลย ใช่ก็ติดระหว่างหน้าแล้งก็ตัดต้นไม้เตรียมต่อเรือรอไว้เลยนั่นเรือมันก็เลยเป็นอะไรยุทโธปกรณ์ชนิดหนึ่งก็ด้วยอันนี้ก่อนนะพี่ต่อยสะกดคำให้อย่างละเอียดเลยใช่ไม่งั้นน้องเต้ยไอ้นี่ไม่ถูกนะพิมพ์ไม่ถูกนะสวัสดีครับจากพี่กันนะฮะเต้ยต้องพิมพ์ขบวนเรือพระที่นั่งจะขึ้นชื่อในขบวนทั้งหมดก็ได้ใช่นั่นแหละแต่ก่อนจำได้หมดเลยนะ ชื่อเรือเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ไงไม่ได้ใช้นะแต่ก่อนมันเขียนบทจัดแสดงอะไรนะบทวิดีโอให้บริษัทที่เขาจะไปทำให้อะไรพิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีมันก็เลยต้องจำไงโอเคแต่ก็นานมาแล้วว่าพวกเรือพระที่นั่งทั้งหลายเนี่ยก็จะมีแค่บางลำหรือบางแบบบางชื่อที่จะเป็นเรือรบด้วยแต่ส่วนใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นเรือที่ให้กับอย่างที่พี่บอกไงน้องเต้ยมันต้องแยกระหว่างเรือสัญจรเรือที่ใช้เสด็จประพาสไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นเรือบัญชาการรบด้วยแต่ว่าก็เสด็จลงแล้วบัญชาการรบไงเป็นแม่ทัพแต่ไม่ใช่พวกเรือรบที่แบบยิงระเบิดปุ้งปังนะถ้าเรือรบก็จะเป็นเรือในทหารเรือแม่ทัพที่อย่างตะกี้เนี่ยภารีรังสุครีตทวีปคลองเมืองคุดเต็ดไตจักรอะไรพวกนั้นกลุ่มพวกนั้นที่มันจะมีปืนใหญ่คือนอกจากจะเป็นปืนใหญ่แล้วก็อาจจะมีปืนไฟคือเรือพวกนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีฝรั่งเพราะเราก็ไม่ได้มีการหล่อโลหะเป็นอาวุธหนักแบบนี้เราหล่อโลหะเป็นแค่อาวุธประเภทมีดดาบหอกอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นลักษณะของปืนไฟปืนใหญ่เราทำไม่เป็นก็จะต้องเป็นเทคโนโลยีใช่ก็เป็นเทคโนโลยีของฝรั่งก็จะมีชาติโปรตุเกสที่เข้ามาเพราะนั้นเรือมันก็เลยจะพัฒนาไปให้เป็นเรือที่จากเดิมเนี่ยมีแค่หอกดาบใช่ไหมก็เป็นเรือที่สามารถบรรทุกปืนใหญ่ไปได้ด้วยก็เหมือนที่เขาใช้ช้างบางเชือกใหญ่พอก็สามารถเอาปืนใหญ่ขึ้นหลังไปได้ด้วยเหมือนกันอันนี้ในไทยนะไทยเขาก็ต้องยุทธวิธีการรบปกติมากธรรมดาไม่เคยเห็นพม่าก็ทำคือก็ทำกันทั้งนั้นแหละก็เอาขึ้นหลังช้างไปก็ช้างตัวใหญ่จะตายอันนี้ก็คือว่าอันนี้เป็นในของจริงแต่ถ้าเกิดว่าเราดูตามสื่อทั้งหลายหรือว่าตามหนังไม่เคยเห็นเลยไม่มีก็จะมีทำไมเรามันไม่เท่หรอแต่ตัวมันเท่มากเลยนะแต่มันก็อันตรายมันสำหรับเป็นแบบช้างจะต้องเป็นสำหรับช้างเชือกใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพลายสีดอตัวโตๆอะไรพวกเนี้ยไม่เคยเห็นเลยโอเคอันนี้มันต้องอ่านบันทึกอ่านอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีเขียนไว้แหละว่าเอาปืนใหญ่ขึ้นหลังช้างบ้างอะไรบ้าง
เออ มีรูปไหมอะอยาก ไม่น่า เห็ มี นจัง นะไม่น่ามีนะเฮ้ย ไม่ สมัย น่า ใครไปถ่ายรูป ไม่มี นั่นแหละ ทีนี้ พอมันก็พัฒนาไปใช่ไหม พอถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์เราก็เริ่มมีการรับราชทูตเห็นไหม อ่ะ ก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่14ส่งราชทูตมาสมเด็จพระนารายณ์ก็คิดว่า เราก็น่าจะส่งทูตไป แต่ว่าเรือของเราเนี่ย มันแล่นข้ามสมุทรอย่างนั้นไม่ได้ ไปไม่ถึง ก็ต้องไปเรือฝรั่งเศส อ๋อ คือฝรั่งเศสเอากำปั่นไฟมา อ่า ฝรั่งเศสเอากำปั่นไฟมา ก็คือมีราชทูตมา พอราชทูตจะกลับ เราก็ตั้งคณะทูตไปด้วย อื อืม ม ก็ตั้งค แล้ ณะ วติ ทู ด ตไป สอ ด้ ย วย ให้ ก็ไป ตา กั ม บเรือ เข้าไป เขา ด้วย ใช่ ก็คือไปเจริญสัมพันธไมตรีนั่นแหละ ครับ นั่นน่ะ ก็เป็นการเดินเรือข้ามสมุทรข้ามทวีป แร ค ก รั้งแรก อ๋อ ของไทย อา ของไทย เพราะว่าไอ้เรือที่มันมาจมอะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่เรือไทย อา มันจะเป็น ใช่ เรือพ่อค้าทั้งชาวจีนและชาวอาหรับ หรื ค อ รับ อาจจะมีชาวอินเดีย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้มีหลักฐานว่า คือมันก็ไม่ได้เจอกระดูกอะนะ เพราะนั้นมันก็เลยไม่ชัดเจนว่ามันมีเรือของไทยออกไปด้วย อืม เพราะเราเจอแต่สินค้าต่างประเทศในเขตเรา ที่มันอยู่ใน อา เรือที่มันอับปางลง ใช่ ไป แต่ อา ขณะเดียวกันคือจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะว่าในเรือเบลิตุงเนี่ย มันก็มีเครื่องสังคโลกของเราอยู่ด้วยเหมือน ข กั อง น ไทยด้วย มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คือเราก็จะบอกไม่ได้ว่าคนไทยอะ หมายถึงว่าคนที่อยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันน่ะ มีการเดินเรือหรือเปล่า อันเนี้ยมันตอบไม่ได้ มันรู้แต่ว่าอีเรือลักษณะเรือแบบเนี้ย มันเป็นเทคนิคการต่อเรือของอาหรับ อา นะเรือพนมสุรินทร์เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็รู้แค่นี้ ครับ ของที่เบลิตุงก็เรืออาหรับเหมือนกัน อื ก็เป็นเรืออาหรับเหมือนกัน มีเรื่องไอ้เรือจมใต้น้ำเนี่ย ด้วยความที่มันศึกษายากอะเนาะ มันทำงานลำบากอะในทะเลในน้ำอะ เพราะฉะนั้นการศึกษามันก็เลยจะยังไม่ค่อยแบบว่ามากมายนัก เรือลำเดียวเขาศึกษากันเป็น 10-20 ปีอะ ใช่ไหม ทีนี้พอเราก็มีการเดินเรือไปถึงฝรั่งเศส แต่นั่นก็เป็นเรือกำปั่นของ ของเขา ชาติตะวันตกนะ ครับ แล้วก็กลับมา ทีนี้ พอมาถึงล่วงเข้าสมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหม เราก็ยังมีสงครามกับประเทศอื่นอยู่ ขณะเดียวกัน ชาติตะวันตก มันก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว ล่าอาณานิคม เริ่มล่าอาณานิคม เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว นี่ลักษณะเรือที่เขามีเนี่ย คือเราอะยังไม่มีเทคโนโลยีการต่อเรือเหล็ก ใช่ไหม เราทำได้แต่เรือไม้ ก็เป็นประเภทเรือเล็กๆด้วยซ้ำ เรือสวยๆอะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นลักษณะของเรือยาวมากกว่า อา เป็นลักษณะเรือยาวมากกว่า ลักษณะของเรือที่มันจะเป็นเรือรบแบบเต็มรูปแบบแบบเนี้ย แบบเรือที่ใช้ปืนไฟแรงๆ ยิงได้แบบว่าเป็นกิโล อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่มี ตอนนี้อังกฤษมันก็พยายามจะเอาเข้ามาขาย ที่น้องเต้ยบอกว่าไปดูนั่นแหละ สมัยรัชกาลที่ 3 อะ แต่ว่าเรือมันดูแล้วมันไม่สวย มันเก่า มันเหมือนถูกหลอกขาย อะไรอย่างเงี้ย คนไทยก็เลยไม่ยอมซื้อ ก็เป็นเรื่องกันอีก อันนี้ พอเวลามันผ่านไปเทคโนโลยีเรือ คือพอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย ท่านก็มองเห็นว่า เราควรจะต้องรับอารยะจากชาติตะวันตก ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะเห็นเราเป็นพวกล้าหลังป่าเถื่อน ใช่ไหม พวกเนี้ยมันเหยียดอยู่แล้ว ล้าหลังป่าเถื่อน ท่านก็เลยส่งลูกส่งหลานส่งใครต่อใครเนี่ยไปเรียนหนังสือ ไปเรียน แล้วตัวท่านก็เสด็จไปประเทศยุโรปใช่ไหม เสด็จยุโรป 3 ครั้ง ไปแต่ละครั้งก็เอาเทคโนโลยีกลับมา เอาอะไรอะ การพัฒนาบ้านเมืองต่างๆ เนี่ย แบบอย่างฝรั่งเนี่ย ก็เอากลับมาพัฒนาอะไรแบบเนี้ย เพื่อให้เทียมอารยะ จะได้ไม่ถูกกลืนเป็นอาณานิคม นั้นเนี่ย มันก็คือมันจะไม่ได้แค่เรื่องเรืออย่างเดียว มันก็จะพัฒนาไปได้อีกหลาย ๆ ด้าน จนกระทั่งเรามีเทคโนโลยี เรามีความรู้ในการต่อเรือ เราก็เลยต่อเรือรบกันได้หลายล
อืม มาจนถึ แล้ ง วหลัง ทุกวันนี้ แล้ว อืม แล้วช่วงประมาณไหนฮะ ที่ของเราเริ่มทำเกี่ยวกับเหล็กขึ้นมาให้กลายเป็นทำเป็นเรือได้ แต่มันก็ยังเป็นเป็นเรือที่สั่งต่อจากฝรั่งอยู่ดีนะ ตั้งแต่ช่วงสงครามโลก แถวหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนนั้นเรามีเรือรบหลวงชลบุรี เรามีเรือรบหลวงอะไรวะ ตั้งหลายลำแต่ว่าเราก็สู้เรือฝรั่งเขาไม่ได้นะ โดนจมอยู่ไปหลายลำที่มียุทธนาวีเกาะช้างอะไรนั่นน่ะ อันนั้นก็คือยิงสู้กับฝรั่งเศส อืม ในช่วงแถวนั้นเอง อืม อ๋อนั่นคือเราเริ่มมีวิวัฒนาการทางเรือแล้วเป็นเหล็กแล้ว ใช่ใช่ใช่ อืม เออ แต่ก็ แล้ว ยังเป็นเรือที่ยังไม่สมบูรณ์มากใช้คำนี้ ก็ แล้วกัน สมบูรณ์แต่ว่า ยังไม่ ก็ด้วย ใหญ่ ความ พอ เขาพัฒนามาก่อนเราเป็น100 ปีอะใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เด็กคนนี้ เขาพัฒนาก่อนเรามาเป็น100 ปีนะ แล้วเราอะเรียนเทคโนโลยีจากเขา แล้วคิดว่าเขาจะสอนเราเต็มๆเหรอ ก็ไม่ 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 เขาก็ต้องมีสูตรอะไรเป็นความลั กับ กไว้ของเขา ใช่ เขาก็ต้องมี ต้องเป็นความ กึ ลั ก บ กัก ไว้บ้าง ของเขาไว้ แต่ถึงตอนนี้มันก็ เราก็มีเรืออะไรนะ จักรีนฤเบศรเหรอ เอ๊ะ ใช่เปล่า ชื่อเรือหลวงจักรีนฤเบศรใช่ไหม อ่า อันนี้ the best สุดตอนนี้ มันก็พัฒนาไปแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องเรือมันก็จะมี2แบบที่บอกก็มีเรือทั้งการค้า แล้วก็การรบ แล้วก็เรือที่ใช้ ส่วนเรือที่ใช้อะมันก็ไม่ได้พัฒนา มันคือมันไม่มี เรือแจว วิ ดีๆ วัฒนาการอะ มันก็คือการพัฒนามาเฉยๆ มันก็ยังเป็นเรือไม้ลำเล็ก ถ้าจะมีวิวัฒน์ก็คือจากจะเป็นเรือแจวอย่างเดียวก็มาใส่เครื่อง เครื่อง มาเป็นเรือหางยาวมาเป็นอะไรพวกเนี้ย เพียงเท่านี้ นี่ แสด เรื่อง งเรื ว่า อ เรือเราก็ยังไอเรือไม้ที่เราเห็นกันเรือเล็กๆก็จากอดีตการเป็นยังไงนะ ก็ยัง ปัจจุบัน ใช้อยู่ ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ใช่ เพราะว่าอย่างภาพจิตรกรรมฝาผนังอะไรอย่างเงี้ย อย่างสมัยต้นกรุงอะไอเรือบดลำเล็กๆอะที่พระสงฆ์เอาไว้พายเรือรับบาตรก็แบบเดียวกัน ถึงทุกวันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันถ้าไปตามคลอง กลับมาแล้ว คือพูดไม่ได้พูดคนเลย ใช่ เราไม่ได้พูดคนเดียว ไม่ได้พูดคนเดียวเลย แต่คุยกับพี่ต้อย2 คน ใช่ เพราะว่า คุย พี่ กัน ต่อย คิก ไม่ห คั ลุ ก ด มาก พี่ต่อยก็ไม่หลุดก็ยังคุยกันอยู่2 คนเลยตะกี้นี้ นั่นสิ แล้วโดนอาถรรพ์อะไร จุดทุก ไม่รู้อ่ะ โดนอาถรรพ์อะไรไม่รู้ เราไม่ได้ ไม่รู้ เราไม่ได้ อะ โดนอะไรกัน2 คนใช่ไหมพี่ต่อย นั่นน่ะสิ พาลีลังควีสุครีบครองเมือง หรือเราอาจจะโดนเรื่องก่อนหน้านี้ที่เราคุยกัน2 คนก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน เราฟังกันถึงไหนอ่ะ ไอ้ถ่ายรูปไปดิ เรื่องไหนขาดไป ส่งเข้าไปในนี้เนี่ยส่งเข้าไปในอิน แล้ว บ็อกซ์ แล้วเรื่องไหนขาดไป เรื่องค้างๆน่าจะตอนที่เรากำลังพยายามสรุปเรื่องเรือกันนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเดือนไหนว่ะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยเขาไป เอาเหรอโอเคเต้ยรู้เรื่องแล้วใช่ไหม โห จำไม่ได้เริ่มใหม่เลยค่ะ อยากคายค่ะปลาทอง ปลาทองไปดูย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวเต้ยตัดลงเลยดีเต้ยตัดลงเลยคือช่วงหลังๆที่คุยกัน2 คนที่พี่พาเริ่มถามเนี่ย คือมันเด้งแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เรากำลังถามอยู่ว่า เรากำลังคุยกันอยู่ว่าเรือเนี่ยมีโบราณคดีที่ไหนบ้างโบราณสถาน ที่จะให้ไปดูใช่นอกจากที่พนมสุรินทร์แล้ว ที่สมุทรสาครแล้วที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ก็มีที่พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีที่บางกอกน้อย แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีที่เมืองจันทร์3 ที่ไปดูได้